สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคลิกหลังกล่องรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมหลังจากที่อิงปากแจ๋วรีวิวแบรนด์นู้นแบรนด์นี้มาตลอด5ปีนะครับทั้งติทั้งชมแบบตรงไปตรงมาจนหลายคนก็เริ่มถามว่าแล้วแบรนด์ตัวเองล่ะพร้อมรับคำวิจารณ์ไหมไม่ค่อยพร้อมครับ แต่วันนี้ทางทีมบอกว่าถึงเวลาแล้วนะครับ if you can dish it you have to take it as well วันนี้เราจะพลิกฝั่งมาเป็นฝ่ายโดนรีวิวบ้างโดยคณะกรรมการโหดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเพราะเราได้ส่งทีมงานไปตะลุยงาน Cosmoprof อาเซียนปี 2025 ซึ่งเป็นงานรวมตัวนักวิจัยผู้ผลิตแล้วก็เจ้าของโรงงานกับ R&D เก่งๆระดับประเทศทั้งหมดมาอยู่ในที่เดียวกันทางทีมงานของเราได้ปลอมตัวเป็นนักศึกษานะครับเพื่อไปเก็บข้อมูลทำเซอร์เวย์สุ่มผู้เชี่ยวชาญมามากกว่า100คนทั้งไทยและต่างชาติเลยนะครับให้มาลองให้คะแนนผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของอิงกุโดยเซอร์เวย์ของเราเนี่ยจะแบ่งคะแนนออกตาม4เกณฑ์ซึ่งเป็น4เกณฑ์ที่อิงใช้รีวิวบนช่องนี้เป็นประจำนะครับนั่นก็คือส่วนผสมเนื้อสัมผัสบรรจุภัณฑ์แล้วก็ราคากับความคุ้มค่าซึ่งแต่ละหมวดคะแนนเต็ม5นะครับรวมเป็น20คะแนนเต็มอิงก็ยังไม่เห็นคะแนนนะครับเดี๋ยวจะมา react ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆทุกคนเลยแต่ตอนนี้ก็แอบใจหวั่นนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยรู้เลยว่าแต่ละคนในงานเนี่ยเป็นตัวจี๊ดตัวแม่กันทั้งนั้นเลยความรู้แน่นปึ๊กนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะโดนฟาดแรงแค่ไหนแต่ก็หวังว่าคลิปวันนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆหลายๆคนได้มุมมองเบื้องหลังการทำสินค้าต่างๆของอิงกุไปด้วยเลยเป็นมุมมองที่อิงไม่เคยบอกใครที่ไหนมาก่อนนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน ในอันดับที่10นะครับเรามีตัว glowing pineapple body wash นะครับน้องได้คะแนน 13.5 เดี๋ยวนะนี่โหดกว่าช่องพลิกหลังกล่องนะเนี่ยโหดกว่าอาจารย์มหาลัยอิงอีกนะครับเด็กหน้าห้องคนนี้ไม่ชินเลย ขอทำใจก่อนนะครับเทปนี้จะได้ออนแอร์จริงไหมรอติดตามนะครับส่วนผสมตัวนี้ได้4คะแนนนะครับว่าเราก็จัดส่วนผสมแน่นมากนะตัวเนี้ยแต่ก็มีฟีดแบ็กมานะครับว่ากลัวจะระคายเคืองเกินไปเพราะว่าใส่กรดค่อนข้างเยอะอันนี้น้อมรับนะครับเพราะเป็นเรื่องจริงตัวนี้กะผลัดเซลล์แบบขนคุดสิวตามตัวให้หลุดแบบกระจุยนะครับรีบไปเกิดใหม่ได้เลยใครระคายเคืองง่ายก็แนะนำให้ใช้แบบ skin cyclingได้นะครับอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งก็พอเนื้อสัมผัสนะครับได้4คะแนนเหมือนกันนะครับมีคนบอกว่าเนื้อหนืดต้องใช้เวลาการตีฟองนิดนึงแต่พอมีฟองแล้วก็เป็นฟองที่ละเอียดนุ่มอันนี้ก็เห็นด้วยก็ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะทำให้ส่งผลต่อคะแนนแพคเกจจิ้งน้องด้วยนะครับได้3คะแนนนะครับคือเข้าใจว่าเนื้อที่มีความหนืดนิดนึงของน้องพอใช้คู่กับหัวปั๊มตัวนี้หลายๆคนก็มีฟีดแบ็กว่ากดยากนิดนึงเข้าใจมากๆเลยนะครับก็อันนี้ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในบทเรียนของเราเหมือนกันเป็นสินค้าตัวแรกเลยที่เราทำกับหัวปั๊มซึ่งทุกคนก็อาจจะทราบดีนะครับว่าอิงเป็นคนที่อยากจะให้สินค้าทุกตัวเนี่ยบรรจุภัณฑ์รีไซเคิลได้ก็เลยไม่อยากจะใช้สปริงที่เป็นเหล็กตอนไปเดินงานที่อิตาลีเนี่ยก็ไปเจอเจ้าหนึ่งมานะครับที่เขาแพงมากเขาพัฒนานวัตกรรมหัวปั๊มแบบไร้เหล็กนะครับเป็นพลาสติก 3D ปริ้นที่เขาบอกว่ารีไซเคิลได้ใช้หมดเนี่ยไม่ต้องแยกชิ้นส่วนวัสดุเลยนะครับตอนนั้นก็เลยตื่นเต้นมากเป็นหนึ่งในแบรนด์แรกๆของโลกเลยละกันที่ได้ใช้ตัวนี้นะครับแต่ก็เป็นบทเรียนว่าบางครั้งเธอไม่ต้องเป็นคนแรกในไทยก็ได้รอให้เขาพัฒนาไปสักพักก่อนก็ได้นะครับราคาและความคุ้มค่านะครับน้องได้ 2.5 คะแนนตรงนี้ก็คือโดนหนักนะครับหลายคนพูดตรงๆเลยว่าแพงเกินสำหรับ body wash โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับแบรนด์ในตลาดเข้าใจเลยว่าในเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะมองเรื่องความคุ้มค่าเป็นหลักแหละขอแก้ตัวแล้วกันว่า surfactant หรือว่าสารทำความสะอาดที่อยู่ในตัวนี้เราใช้แบบที่สกัดจากผักนะครับซึ่งราคาน้องเนี่ยสูงมากๆไม่ได้ใช้พวก SLS หรือว่า SLES เหมือนกับในงาน body wash ทั่วไปในตลาดแมสก็เลยทำให้ราคาเนี่ยโดดไปเยอะมากนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าคิดถูกไหมนะครับถ้าเกิดอิงในปัจจุบันเนี่ยต้องทำโจทย์ body wash ใหม่อีกรอบก็เอาตรงๆไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะไปในเวนี้ไหมคงไม่นะครับแต่ก็กล้าเคลมว่าส่วนผสมดีจริงนะครับอันดับต่อไปนะครับคือตัว Acne Clearing Toner จริงเหรอได้ 14.5 เต็ม 20 คะแนนนะครับโหดมากอ่ะไม่อยากจะเชื่อตัวนี้ลูกรักของอิงเลยนะ Is this how it feels ตัวนี้ส่วนผสมได้4คะแนนนะครับมีฟีดแบ็กว่าส่วนผสมครบแต่อยากได้ตัวที่เป็นกรด BHA เข้ามาเสริมในผลิตภัณฑ์รักษาสิวด้วยโอเคเข้าใจในมุมมองของคอมเมนต์นี้มากๆเลยนะครับเพราะว่าสกินแคร์รักษาสิวส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้กรดซาลิซิลิกแอซิดเป็นตัวที่ช่วยสลายหัวสิวแล้วก็ลดอาการอุดตันได้ดีนะครับคือเป็นตัวคลาสสิกละกันในผลิตภัณฑ์รักษาสิวจริงๆก็คิดหนักมากตอนทำสิ่งนี้เหมือนกันว่าเราจะใส่ส่วนผสมนี้มาดีไหมก็มาลงเอยที่การไม่ใส่นะครับเพราะว่าตอนนั้นอิงกลัวการระคายเคืองมากแต่ประสบการณ์ส่วนตัว
กลัวการดันสิวแรงๆจนสิวเห่อทั่วหน้ามากๆในตัวนี้เราก็เลยเน้นพวกสารสกัดที่ช่วยฆ่าเชื้อเป็นหลักนะครับมี ACNet 3% แล้วก็มีเปลือกมังคุดที่เป็น upcycle มาด้วยนะครับแล้วก็มีกรด time release AHA เป็นตัวที่ช่วยผลัดเซลล์ได้แบบอ่อนโยนแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับส่วน BHA เนี่ยอิงไปใส่ในงาน spot gel แทนเพราะอันนั้นเนี่ยเป็นตัวแต้มเฉพาะจุดนะครับมันก็จะไม่ระคายเคืองไปทั่วหน้าคิดมาแล้วนะครับว่าให้ใช้คู่กันนั่นเองเนื้อสัมผัสได้4 คะแนนนะครับมีคนคอมเมนต์มาว่ายังไม่ได้รู้สึกชุ่มชื้นมากแต่ก็อาจจะไม่ได้คาดหวังเรื่องนี้จากผลิตภัณฑ์รักษาสิวอยู่แล้วมีคนนึงบอกว่าชอบเพราะคิดว่าโทนเนอร์สิวหลายตัวทำให้ผิวแห้งแสบแต่ตัวนี้ไม่รู้สึกแบบนั้นขอบคุณนะคะแพคเกจจิ้งได้2 คะแนนเองเหรอทำไมอ่ะมีฟีดแบ็กว่าเนื้อเหลวไปทำให้ใช้ยากโอ้ก็จริงนะคืออิงพูดตลอดเลยว่าตัวนี้ไม่ต้องใช้คู่กับสำลีนะครับสามารถเหยาะลงบนหน้าแบบขวดแม็กกี้ได้เลยแต่ก็เข้าใจว่าน้องเนี่ยอาจจะไหลค่อนข้างเร็วนะครับก็อาจจะไปโดนคอหรือว่าโดนเสื้อผ้าได้แต่จริงๆเราฟังฟีดแบ็กนี้มาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับตอนนี้เนี่ยได้ปรับแพ็กเกจเป็นแบบมิสนะครับกลายเป็นโทนเนอร์มิสเก๋ๆหัวสเปรย์เนี่ยละเอียดฟองนุ่มมากๆเลยนะครับสามารถฉีดได้ทั่วหน้าแล้วก็ทั่วตัวเลยซึ่งอิงว่ามันเพิ่มประโยชน์ให้น้องมากๆเลยนะครับทำให้เขาเนี่ยพกพาไปใช้ระหว่างวันได้ซึ่งเหมาะกับคนที่ต้องการพกสิ่งนี้ไปใช้คุมสิวระหว่างวันมากอย่างเช่นตอนออกกำลังกายเสร็จตอนเหงื่อออกนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเวลาเพื่อที่จะล้างหน้าฉีดตัวนี้ลงไปก่อนเลยนะครับเพราะว่า ACNet เนี่ยมีงานวิจัยชี้ว่าสามารถช่วยฆ่าเชื้อสิวได้ทันทีสิ่งที่ไม่เคยพูดมาก่อนเลยแล้วกันว่าจริงๆตัวเนี้ยทางทีมกับอิงอะconsider มาสักพักหนึ่งแล้วว่าจะ discon ดีไหมเพราะอีกหนึ่งบทเรียนสำคัญนะครับก็คือตัวนี้เราให้ปริมาณเยอะมากและ active ที่เราใช้อย่างเช่นตัว ACNet เนี่ยเราใส่มาให้เต็ม max dose 3% ซึ่งมันราคาสูงมากนะครับโลนึงเนี่ยหลักหมื่นอิงมาตกผลึกทีหลังเลยนะครับว่าเราถึงเห็นส่วนผสมพวกนี้เขามักใช้กันในงานอย่างเช่นเจลแต้มสิวที่ให้มาแค่7หรือ8กรัมลองคิดดูนะ 3% ของ7 ml เนี่ยก็เพิ่ง 0.21 กรัมใช่ไหมแต่ 3% ของ150 ml เนี่ยคือ4.5 ml เลยนะครับแพงมากแล้วราคาขายเราก็ตั้งสูงไม่ได้ด้วยนะครับ550 บาทสำหรับ150 ml เพราะว่าตลาดสิวเนี่ยแข่งขันตัดราคากันเยอะมากยิ่งขายยิ่งขาดทุนก็เป็นความรู้ใหม่สำหรับอิงเหมือนกันนะครับว่าทำไมตลาดรักษาสิวเนี่ยถึงมีแต่พวกเจลแต้มสิวเล็กๆหรือว่าครีมซองทั้งนั้นแต่พอได้ยินฟีดแบ็กจากเพื่อนๆหลายๆคนมานะครับว่าใช้ได้นานมากคุ้มมากนะครับแล้วก็ใช้ได้ทั่วตัวเลยเน้นใช้ยาวๆเพื่อคุมไม่ให้สิวเกิดขึ้นมาใหม่นะครับก็เลยชื่นใจตัดสินใจว่ายังไม่ดิสคอนน้องนะตอนนี้นะครับแต่ว่าใครชอบก็ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยหัวสเปรย์นี้เนี่ยเราวางขายวันที่7 เดือน 7นะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเช่นเคยนะครับอันดับต่อไปก็คือน้อง brightening pineapple body lotion นะครับตัวนี้ได้คะแนนรวม 14.5 เต็ม 20 คะแนนขอทำใจแป๊บนึงไม่ชินกับการสอบตกเลยทุกคนส่วนผสมได้4 คะแนนนะครับตัวนี้อิงภูมิใจกับส่วนผสมมากเลยนะพูดเสมอว่ามันเกือบจะเป็นดุปของตัว Green Tea Calming Cream แล้วใส่มาแบบไม่กักนะครับมีเซรามายด์มีเพนทาไวทินมีไนซินามายด์กับกลูโคซามีนช่วยเพิ่มความกระจ่างใสแล้วก็มีตัวเง่าสับปะรดหมักผิวนุ่มด้วยนะครับที่เราสกัดจากราชบุรีเพื่อช่วยเหลือชุมชนปลูกสับปะรดในไทยตัวนี้ไม่ได้5 คะแนนได้ไงคะไหนใครให้คะแนนต่ำทีมถ่ายรูปหน้ามาหรือเปล่าโหดมากล้อเล่นนะครับ เนื้อสัมผัสตัวนี้นะครับได้4 คะแนนนะครับมีคนบอกว่าเนื้อเจลลื่นดีตอนบีบออกมานะครับแต่ว่าเวลาใช้จริงคือซึมเร็วมากผิวนุ่มแต่บางคนก็บอกว่าอยากได้ชุ่มชื้นกว่านี้อีกนะครับเข้าใจได้เลยแล้วแต่ผิวแต่ละคนเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครผิวแห้งมากๆเนี่ยอันนี้พูดตามตรงเลยว่าตัวนี้เอาไม่อยู่ตัวนี้อิงออกแบบมาให้มันซึมเร็วมากนะครับเน้นใช้ง่ายใช้ได้ทุกวันเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราเน้นผิวไบรท์กระจ่างใสรวดเร็วมากกว่าการบำรุงผิวที่แห้งกร้านมากๆนะครับแพคเกจิ้ง3 คะแนนนะครับอันนี้ก็เหมือนตัว glowing pineapple body wash เลยนะครับเพราะว่าเป็นโมเดียวกันราคาและความคุ้มค่าได้ 3.5 คะแนนนะครับเข้าใจนะแต่ตัวนี้สารดีมากนะครับสารทำเนื้อเป็นตัวทำให้แพงเลยไม่ใช่เคมีทั่วไปที่เขามักใช้กันในงาน body lotion คือทีมอาจจะไม่ชอบพี่อิงพูดเรื่องนี้มากนะครับแต่ว่าอิงบอกตามตรงเลยว่าตัวนี้เกรดดีแบบใช้บนหน้าได้เลยแล้วเราส่งทดสอบการระคายเคืองด้วยนะครับค่าใช้จ่ายก็เลยสูงมากออกมาเป็นสินค้าที่ต้นทุนแพงเกินคาดคือช่วงที่ทำแบรนด์ใหม่ๆสารภาพเลยว่าอิงเป็นคนที่ไม่ได้คำนวณตัวเลขแม่นยำขนาดนั้นทำงานเคมีให้เสร็จก่อนแล้วค่อยคิดราคาขายซึ่งมารู้ตัวอีกทีนึงเนี่ยมันแพงแบบเกินหน้าเกินตาสินค้าอื่นๆในเซกเมนต์เดียวกันในตลาดไปแล้วนะครับเด็กน้อยคนนั้นทำพลาดหรือเปล่านะครับก็อาจจะพลาดนิดนึงแหละในตลาดที่ Red Ocean มากๆแข่งตัดราคากันมากๆเลยเนี่ยมันโน้มน้าวลูกค้ายากมากถึงเราจะรู้
ว่าส่วนผสมน้องจึ้งแค่ไหนเนี่ยแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตของน้องจะเป็นยังไงนะครับใครเป็น FC น้องก็ช่วยส่งเสียงกันหน่อยอันดับต่อไปนะครับ Black Rice Plumping Lip Mask ข้าวเหนียวดำของเรานะครับได้ 15.5 เต็ม 20 แต่ก็พอทราบแล้วแหละว่าคะแนนในส่วนไหนน่าจะโดนหักไปเยอะที่สุดนะครับน้อมรับฟีดแบ็กเลยนะจุดนี้ส่วนผสมโอเค 4.5 คะแนนนะครับคือตัวนี้ส่วนผสมอัดแน่นจริงที่ชอบที่สุดคือสารสกัดจากข้าวเหนียวดำหรือว่าข้าวกับดอยนี่แหละเป็นตัวที่เราช่วยสนับสนุนเกษตรกรไทยมากๆแล้วน้องเนี่ยมีสีม่วงเข้มนะครับที่มีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่เยอะมากช่วยปกป้องริมฝีปากได้ดีเลยเนื้อสัมผัสก็ได้5 คะแนนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ภูมิใจมากๆเหมือนกันคือปากนุ่มติดทนนะครับข้ามคืนเนี่ยแบบตื่นเช้ามาปากอิ่มฟูลูกค้าแล้วก็คนรอบตัวเองเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าตัวนี้ชุ่มชื้นแล้วก็ปากนุ่มมากเป็นสินค้าที่ได้ฟีดแบ็กมาเยอะมากเรื่องแพคเกจจิ้งนะครับตัวนี้ได้แค่2 เต็ม 5 คะแนนเป็นอีกหนึ่งบทเรียนมากๆเลยสำหรับเจ้าของแบรนด์คนนี้จริงๆพูดไปก็กลัวคนไม่ซื้อแต่ก็ขอพูดอยู่ดีนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้อิงแล้วก็ทีมทุกคนเนี่ยรู้สึกผิดมากๆกับลูกค้าเหมือนกันตัวนี้คอนเซปต์ของผลิตภัณฑ์คือข้าวเหนียวดำใช่ไหมตอนที่ตีโจทย์ออกมาเป็นแพคเกจจิ้งเนี่ยก็เลยอยากจะได้อะไรที่มันเหมือนกับเป็นกระติบข้าวเหนียวให้เหมือนเป็นการสื่อสารผ่านรูปลักษณ์ไปด้วยเลยแต่ตัวอย่างแพคเกจจิ้งกับตอนที่สั่งผลิตจริงเนี่ยมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะมากตอนผลิตในสเกลใหญ่หรือว่า mass production เนี่ยเราพบว่าตัวสีของน้องลอกออกมาเกิดขึ้นหลังจากที่ใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับมาพบที่หลังว่าเกิดจากโมของบรรจุภัณฑ์จากโรงงานผลิตนะครับที่เขาเปลี่ยนโดยที่ไม่ได้บอกเราเป็นความเสี่ยงที่เขาก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับเพราะว่ากลายเป็นว่าวัสดุที่ใช้เคลือบเนี่ยมันไม่เข้ากับตัวโมเป็นความรู้ใหม่สำหรับทุกคนลูกค้าก็ช็อกเราก็ช็อกโรงงานผลิตก็ช็อกแต่ล็อตล่าสุดเนี่ยเราได้แก้ไขปัญหาเรียบร้อยนะครับแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของตัววัสดุ PCR ด้วยซึ่งตอนแรกเนี่ยด้วยความที่น้องเป็นวัสดุรีไซเคิลเขาก็เลยจะมีความอ่อนนิดนึงหลังจากแก้ไขเนี่ยก็มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับอุปสรรคหรือความผิดพลาดสุดท้ายเนี่ยก็คือเราสื่อสารวิธีการใช้ไม่ชัดเจนมากเท่าไหร่ตอนใช้ครั้งแรกเนี่ยหลายๆคนเลยหมุนเยอะนะครับแล้วก็น้องเนี่ยระเบิดตู้ออกมาเลยคือคอนโทรลปริมาณในการใช้ยากซึ่งเรารับทราบปัญหานี้เป็นอย่างดีทุกครั้งที่หยิบมาทาปากเสร็จปุ๊บนะครับหั่นลงไปใหม่อุ๊บน้องไหลออกมาอีกเหมือนอยากทักทายนะครับอยากให้ใช้ต่ออีกนิดนึงหรือนี่คือแผนการของผู้ผลิตให้ลูกค้าใช้หมดเร็วๆเปล่านะครับบอกเลยว่าณจุดๆนี้แบรนด์อาจจะต้องเริ่มคอลแลบกับ Kleenex หรือว่าแบรนด์ทิชชู่เปียกแล้วแต่ขอแก้ตัวแล้วกันว่าอิงก็เอาส่วนที่เกินมาทาหลังมือหรือว่าตามข้อศอกต่างๆที่แห้งตัวนี้ช่วยได้เยอะมากนะครับเพราะว่าเขาชุ่มชื้นมากๆเลยแล้วก็มีส่วนผสมช่วยเพิ่มความกระจ่างใสด้วยราคาและความคุ้มค่าน้องก็ได้4 คะแนนนะครับก็เข้าใจว่าไม่ได้โหดเวอร์แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ถูกที่สุดในตลาดเป็นสินค้าที่ประสิทธิภาพใช้ดีจริงนะครับอิงใช้ทุกคืนเลยข้อศอกชุ่มชื้นปากชุ่มชื้นนะคะขอฝากน้อง Black Rice Plumping Elbow Mask ไว้ด้วยนะคะมาดูกันว่าคลิปนี้บอร์ดผู้บริหารจะอนุญาตให้ลงไหมนะครับอันดับต่อไปก็คือ Acne Calming Spot Gel นะครับได้ 15.5 เต็ม 20 คะแนนส่วนผสมเนี่ยได้ 4 คะแนนนะครับมีคนบอกว่าส่วนผสมครบในการรักษาสิวแต่บางตัวก็เป็นตัวทั่วไปที่หาได้ง่ายขอคุยกับทีมหน่อยสิตอนนี้เข้าใจแล้วว่า sometimes words hurt ไม่ทราบว่าทีมงานได้อธิบายให้ผู้เข้าร่วมหรือเปล่านะครับว่า BHA ในตัวนี้ไม่ใช่ BHA ทั่วไปไม่ใช่ตัวธรรมดาไก่กาอาราเล่นะครับตัวนี้พัฒนาโดย professor ที่ MIT กับ Stanford ชื่อว่า Dr. Sam ยกสายหา Dr. Sam เดี๋ยวนี้ Hello yes Dr. Sam yeah มีคนจับจ้วง Dr. Sam ครับ Yes there's someone who's จับจ้วง in you right now เป็น salicylic acid ที่ใช้เทคโนโลยีคิดค้นใหม่เลยเป็น time release นะครับค่อยๆปลดปล่อยนาน8 ชั่วโมงเพื่อความอ่อนโยนขั้นสุดนะครับแล้วก็ยังมี Pacifiel กับ Cellulose ที่ช่วยลดอาการอักเสบแล้วก็อาการระคายเคืองทันทีตัวนี้ไม่รู้แหละ5 เต็ม 5 คะแนนสำหรับอิงนะครับเนื้อสัมผัสนะครับมีหลายคนคอมเมนต์ว่าชอบสัมผัสมากเนื้อเป็นเจลซึมง่ายไม่เป็นคราบไม่เป็นขุยนะครับน่าจะใช้ใต้เมคอัพได้แพคเกจิ้งก็ได้4 คะแนนเหมือนกันนะครับเวลาจะหมดหลอดอาจจะต้องเค้นประมาณหนึ่งก็ใช่แต่ไม่เคยใช้หลอดหรอกครับอุ๊ยแรงมาก อยากเล่นนะครับข้อแก้ตัวเดียวที่มีเลยก็คือเป็นหลอด PCR นะครับทำจากวัสดุรีไซเคิลลดภาระให้กับโลกนะครับขอบคุณสำหรับคำถาม Thailandราคาและความคุ้มค่าน้องได้ 3.5 คะแนนนะครับคิดว่าราคาเขาดีแล้วนะ290 บาทสำหรับ10 กรัมแต่ก็เข้าใจแหละว่าเซกเมนต์แต้มสิวเนี่ยค่อนข้างแข่งขันกันโหดมากนะครับบางแบรนด์ก็ถูกกว่านี้จริงๆนั่นแหละแต่ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ช่วยเซฟแบรนด์เราเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นตัวแรกเลยที่เราได้เข้าวัตสันนะครับถ้าใครจำได้เนี่ยตอนนั้นเรา exclusive launch กับเขาเลยเพราะว่า basket size หรือว่าค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยต่อ1บินของวัตสันค่อนข้างต่ำจริงๆก็ไม่ได้ต่ำหรอกแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับ retailer อื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้สูงนะครับ
นะครับสินค้าตัวอื่นของเราอะราคาแรงนิดนึงก็เลยกลัวว่าจะเข้าวัตสันได้ไหมนะตอนนั้นน้องคนนี้ก็เป็นตัวนำทางของเราเลยนะครับช่วยพาเราไปใน channel ใหม่ทำให้ลูกค้าวัตสันแล้วก็ลูกค้าทั่วประเทศอะได้รู้จักแบรนด์อิงกุนะครับต่อไปก็คือน้อง Nio Glow Tripeptide Balm SPF 50 PA 4นะครับได้ 17เต็ม20คะแนนนะครับจะบอกว่าลิปบาล์มตัวนี้เราขายดีมากส่วนผสมได้ 4.5 คะแนนนะครับซึ่งนะครับขอบคุณมากๆเราอัดแน่นจริงนะครับทั้งตัว Tripeptide ช่วยให้ปากอิ่มฟูมีฟิลเตอร์กันแดดได้ SPF 50 PA 4แล้วก็ตัว Kojic Dipalmitate ช่วยเพิ่มความกระจ่างใสของริมฝีปากด้วยเนื้อสัมผัสได้ 4.5 คะแนนนะครับจริงๆมีลูกค้าหลายๆคนก็ฟีดแบ็กมาเหมือนกันว่าชอบเนื้อสูตรเก่ามากกว่าแต่ก็มีหลายคนมากๆเลยที่บอกอิงว่าคุณอิงหนูชอบเนื้อสูตรใหม่มากกว่ามากเป็นฟีดแบ็กหนึ่งที่ทำให้อิงหนักใจอยู่นานเหมือนกันนะครับแต่เป็นบทเรียนสำหรับอิงเหมือนกันว่าเราต้องเชื่อมั่นในสินค้าที่เราออกเราไม่สามารถเอาใจทุกคนได้นะครับแต่ว่าเราต้องทำในสิ่งที่รู้สึกว่าถูกต้องแล้วก็ใช่สำหรับเราซึ่งเรามั่นใจในเนื้อสูตรใหม่มากๆความชุ่มชื้นเท่าเดิมแต่เกลี่ยง่ายขึ้นแล้วก็สบายปากกว่าเดิมนะครับยิ่งใช้ยิ่งเชื่อในสิ่งนี้นะครับอิงพกน้องไปเที่ยวประเทศหนาวๆมาเยอะมากคือน้องคือเอาอยู่เสมอแล้วก็รู้สึกสบายปากนะครับทำให้อยากหยิบออกมาใช้มากกว่าเดิมแพคเกจิ้งก็ได้ 4.5 คะแนนจากคณะกรรมการนะครับมีคนบอกว่าแพ็กเกจสวยเรียบง่ายมีแอปพลิเคเตอร์ซิลิโคนนุ่มแนบปากแล้วก็เกลี่ยสีได้ดีส่วนความคุ้มค่าได้ 3.5 คะแนนนะครับเป็นตัวที่เราตั้งราคามา290 บาทตั้งแต่ day 1 เลยซึ่งณตอนนั้นอิงกล้าเคลมเลยว่าเราเป็นหนึ่งในแบรนด์แรกๆเลยแหละที่ทำลิป SPF แต่ตลอด2ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคู่แข่งเข้ามาทำมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็แข่งตัดราคากันเยอะมากไม่ได้แข่งเคืองเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตลาดเสรี it's everyone's fair game แต่อิงมั่นใจว่าส่วนผสมแล้วก็เนื้อสัมผัสน้องเนี่ยยืนหนึ่งนะครับโดยเฉพาะอันที่เราเพิ่งอัปเกรดสูตรมาล่าสุดเราไม่ได้เล่นเกมตัดราคานะครับแต่ว่าส่วนผสมของเราจึงแน่นอนรับประกันได้อันดับต่อไปก็คือตัว Super Light Soothing Sunscreen บวก Biome Balance ของเรานะครับได้ 18 เต็ม 20 คะแนนส่วนผสมได้ 4.5 คะแนนนะครับตัวนี้เราก็เพิ่งอัปเดตสูตรเมื่อเดือนก่อนเลยเช่นกัน Boost ค่า SPF ให้สูงขึ้นนะครับทดสอบแบบ in vivo เหมือนเดิมแล้วก็เพิ่มส่วนผสมของ Prebiotic Complex เข้ามาด้วยช่วยเสริมแบคทีเรียดีๆบนผิวนะครับแล้วก็ช่วยลดสิวแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นอีกบทเรียนหนึ่งนะครับก็คือหลายๆคนไม่รู้ว่าเราอัปเกรดสูตรเพราะว่าแพคเกจิ้งกับชื่อน้องเนี่ยมันคล้ายเดิมมากทำให้เราก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่าการอัปเกรดสูตรหรือว่าการออกสินค้า NPD ใหม่เลยเนี่ยอันไหนเป็นกลยุทธ์ที่ดีกว่ากันตอนนี้ก็ยังคงหาคำตอบไม่ได้เหตุผลที่เราใช้วิธีอัปเกรดมาโดยตลอดเนี่ยเพราะว่าเราเชื่อว่าสูตรแรกที่เราออกเนี่ยมันดีมากๆแล้วแหละถ้าอยากจะค่อยๆเพิ่มสิ่งดีๆเข้าไปเรื่อยๆนะครับคล้ายๆกับ iPhone ที่ออกเวอร์ชันใหม่ทุกปีที่ไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ใหม่นะครับแต่กลายเป็นว่าในวงการบิวตี้เนี่ยการทำแบบนี้มันไม่ได้สร้างกระแสมากเท่ากับการออกสินค้าใหม่เลยเนื้อสัมผัสน้องได้5 คะแนนเต็มนะครับเนื้อก็บางเบาจริงนะครับอันนี้ทีมเราภูมิใจมากๆเกลี่ยง่ายซึมไวไม่ขาววอกนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ไม่กันน้ำสามารถล้างออกได้ง่ายไม่อุดตันนะครับผ่านการทดสอบอาการระคายเคืองแล้วก็อาการแพ้มาแล้วเช่นเดียวกันแพคเกจิ้งได้ 4.5 นะครับมีคนบอกว่าดูดีมีความมินิมอลใช้งานง่ายแต่ยังไม่โดดเด่นแบบที่สะดุดตาในชั้นวางขนาดนั้นโหนี่เขาแบบตรงไปตรงมามากนะเนี่ยแต่ก็ไม่เถียงละกัน strategy ของเราคือ packaging เรียบง่ายนะครับเอายังไงก็ได้ให้มัน recycle ได้ง่ายที่สุดแต่อิงเชื่อว่าลูกค้าทุกคนที่เป็นแฟนคลับของอิงกุจริงๆเนี่ย appreciate แล้วก็ชื่นชอบสิ่งนี้ใช่ไหมตอบให้ชื่นใจหน่อย ราคาและความคุ้มค่าน้องก็ได้4 คะแนนนะครับมีคนบอกว่าราคากลางๆไม่ได้ถูกไม่ได้แพงเกินไปขอกระซิบว่าสูตรใหม่ตัวนี้เราเพิ่มเป็น80 กรัมนะครับราคาคุ้มมากขึ้นใครสนใจตะกร้าอยู่ด้านล่างเลยนะครับต่อไปนะครับคะแนนเสมอกัน2ตัวนั่นก็คือตัว Hydrating Gentle Cleanser บวก Biome Balance แล้วก็ตัว Lotus Cleansing Micellar Milk นะครับได้คะแนน19 เต็ม 20ตัว Cleanser ได้คะแนนส่วนผสม5 คะแนนเต็มเลยนะครับจริงๆตัวนี้เราก็เพิ่งอัปเกรดสูตรมาเหมือนกันนะครับใส่ตัว Prebiotic Complex มาตัวนี้มีงานวิจัยชี้ว่าสามารถช่วยลดสิวแล้วก็อาการระคายเคืองได้แล้วก็เราลงทุนส่งวิจัยแบบ in vivo แล้วเหมือนกันนะครับชี้ว่าน้องเนี่ยสามารถทำความสะอาด PM 1.0 ที่เล็กกว่า 2.5 ได้ 100% เลยเนื้อสัมผัสก็ได้5 คะแนนเหมือนกันนะครับมีคนบอกว่าล้างแล้วรู้สึกผิวไม่แห้งตึงก็ตรงตามคอนเซปต์ที่ตั้งใจไว้เลย Packaging 4.5 คะแนนนะครับก็มีคนบอกเหมือนกันว่าดูเรียบง่าย minimal ใช้สะดวก recycle ได้นะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ดูหวือหวามากราคาและความคุ้มค่าก็ได้4 คะแนนนะครับจริงๆตัวนี้ก็ราคากลางๆนั่นแหละแต่เขาบอกว่าตัวนี้กำไรน้อยมากเพราะว่า surfactant system ในนี้เราก็ใช้แบบสกัดจากผักหมดเลยนะครับมันก็จะอ่อนโยนมากแต่ว่าราคาสูงมากเป็น1 ใน 3สินค้าตัวแรกที่เราลอนช์กับแบรนด์อิงกุเลยซึ่งกลยุทธ์นะตอนนั้นนะคือตัวนี้เป็น loss leader เบาๆไม่ได้กำไร
เยอะนะครับแต่ว่าอย่างน้อยราคาเอื้อมถึงง่ายทำให้หลายๆคนเนี่ยสามารถเข้ามารู้จักกับแบรนด์อิงกุได้ตัว Lotus Cleansing Milk อันนี้ก็ได้5คะแนนสำหรับส่วนผสมเหมือนกันถ้าให้เดาเนี่ยอิงว่าตัวนี้น่าจะได้คะแนนเยอะจากพวกพี่ๆ RD ที่เดินงานนะครับเพราะว่าเนื้อเขาinnovate มากจริงๆตอนทำปรึกษากับ RD ทั้งวงการจริงๆยกสายหาคนนู้นคนนี้นะครับถามว่าทำยังไงดีด้วยความที่มันยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลยไม่ได้มีตัวอย่างที่ชัดเจนให้เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ไม่มีจุดเริ่มต้นนะครับต้องเริ่มพัฒนาเคมีแล้วก็สูตรแบบจากศูนย์เลยลองผิดลองถูกกันอยู่นานหลายเดือนมากๆเลยจนดีเลย์ลอนช์ไปหลายครั้งเลยอยากเป็นคนไทยคนแรกอีกแล้วไงตัวมากกับน้องแต่ว่าก็เป็นบทเรียนให้เราเหมือนกันว่าถ้าเกิดจะทำอะไรที่แปลกใหม่ขนาดนี้เนี่ยต้องเผื่อเวลาไว้เยอะกว่าเดิมมากๆเนื้อสัมผัสได้ 4.5 คะแนนนะครับมีหลายคนบอกว่าเนื้อเนียนนุ่มล้างออกง่ายให้ความชุ่มชื้นดีหลังล้างน่าจะต้องเป็นคนที่เคยใช้น้องมาก่อนแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเราตั้งใจใช้สารสกัดจากเกสรดอกบัวหลวงไทยที่ได้สิทธิบัตรมาเป็นของคนไทยเลยนะครับชี้ว่าช่วยบำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื้นได้ดีด้วยแพคเกจิ้งก็ได้5เต็ม5คะแนนเหมือนกันนะครับมีคนชื่นชมเยอะว่าใช้งานง่ายบีบลงมือแล้วก็ล้างได้เลยแบบไม่ต้องใช้สำลีราคาและความคุ้มค่าได้ 4.5 คะแนนนะครับมีคนบอกว่าใช้ดีมากแต่ว่าหมดเร็วนิดนึงเพราะว่าต้องใช้เยอะถ้าเกิดวันไหนแต่งหน้าหนักก็จริงนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเราออกไซส์ใหญ่มาแล้วเหมือนกันนะครับใช้ได้แบบจุกๆไปเลยใกล้ถึงตัวท็อปของเราแล้วนะครับมี2ตัวที่เสมอกันเหมือนกันก็คือตัว Green Tea Retinol Serum Shot ของเราแล้วก็ตัว Brightening Crystal Serum นะครับได้คะแนน 19.5 เต็ม 20 ทั้งคู่เลยสมมงจริงนะครับ2ตัวนี้แต่ทำไมไม่20คะแนนเต็มไม่ทราบว่า 0.5 คะแนนหายไปไหนครับอาจารย์เรื่องต้องถึงอาจารย์ใหญ่หรือผู้ปกครองหรือเปล่ารู้เลยว่าเคยเป็นเด็กนักเรียนที่ครูรำคาญมากมาก่อนนะครับมาที่ตัว Retinol กันก่อนเลยส่วนผสมได้5คะแนนเต็มนะครับเป็นสิ่งที่อิงดีใจมากเลยเพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็นสูตรที่เราพัฒนาใกล้ชิดกับ lab ต่างประเทศมากที่สุดแล้วอย่างที่หลายๆคนรู้นะครับตัว Retinol ในนี้เราพัฒนาร่วมกับ lab ชื่อว่า Croda ที่ฝรั่งเศสเป็นคนไทยคนแรกอีกแล้วนะครับบินไปกลับหลายครั้งมากเพื่อทำโปรเจกต์นี้ออกมาให้สำเร็จก็เลยภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆนะครับที่ลูกค้าใช้แล้วชอบเพราะว่าน้องเนี่ยอ่อนโยนไม่ระคายเคืองนะครับแล้วก็ค่าสารสำคัญตัว Retinol ตัวนี้อยู่ได้นานมากๆนะครับเราตรวจเช็ค3เดือน6เดือนหลังจากใช้เลยเป็นสินค้าที่ขายดีอันดับต้นๆของแบรนด์เราเลยเนื้อสัมผัสก็ได้5คะแนนเหมือนกันนะครับมีคนบอกว่าซึมไวมากแล้วก็ทำให้ผิวนุ่มมากๆนะครับแพคเกจิ้ง5คะแนนมีหลายคนบอกว่าชอบขวดที่เป็น Double Wall แบบนี้นะครับสวยจริงแล้วก็ใช้ง่ายมากชอบมากตัวนี้รองรับแบบ Refill ในอนาคตด้วยนะครับแต่ว่าก็บอกตรงๆเลยว่ายังต้องคิดหนักเหมือนกันว่าจะทำสำเร็จไหมด้วยมาร์จิ้นแล้วก็ต้นทุนต่างๆนะครับราคาและความคุ้มค่าก็ได้ 4.5 คะแนนรู้ว่าหลายๆคนที่ติดตามมาจะพูดว่าอะไรเมื่อต้นปีนี้เราลดจาก40มาเป็น30 ml แต่ว่าขายราคาเท่าเดิมไม่มีข้อแก้ตัวเลยนะครับแต่แค่ต้องบอกตามตรงว่าราคาต้นทุนเคมีตัวนี้มันขึ้นสูงมากทำให้เป็นไปไม่ได้เลยที่ปีนี้จะขายในราคาแล้วก็ปริมาณเท่าเดิมแพคเกจิ้งอันนี้เราหามาได้ในราคาที่ถูกกว่าแพคเกจิ้งตัวแรกของเราซะอีกด้วยปริมาณ40 ml ที่เราเริ่มต้นกับตัวสูตรแรกเนี่ยมันค่อนข้างเยอะกว่าคู่แข่งในตลาดที่เขาขายกัน 20-30 ml และราคาในตัวนี้ยังไม่แตะแบงค์เทาซึ่งส่วนผสมเกรดนี้เนี่ยอิงสาบานเลยนะครับว่าแบรนด์อื่นๆที่เขาใช้กันเนี่ยขาย2แบงค์เทาอัพหมดเลยเป็นบทเรียนให้พวกเราว่าถ้าเกิดจะตั้งราคาเนี่ยต้องตั้งเผื่อปัจจัยอื่นๆอย่างเช่นต้นทุนเคมีที่สูงขึ้นหรือว่าปัจจัยทางเศรษฐกิจด้วยเพราะพอมาขึ้นราคาทีหลังเนี่ยลูกค้าบางคนเสียความรู้สึกมากกว่าตัว Brightening Crystal Serum ของเรานะครับเป็น Hero Product ของเราในปีที่ผ่านมาเลยส่วนผสมได้5เต็ม5คะแนนขอบคุณมากๆเลยนะคะตัวนี้จัดเต็มจริงนะครับอัปเกรดมาจากสูตร 4D ที่ตอนนั้นก็จึ้งมากๆแล้วจริงๆเรามี testimonial ดีๆเยอะมากนะครับของลูกค้าที่ซื้อไปใช้จริงเห็นฝ้ากระจุดด่างดำที่ลดลงชัดเจนมากตั้งแต่ขวดแรกเลยนะครับจนพวกเราคนขายเองเนี่ยยังตกใจกันเลยเนื้อสัมผัสก็5เต็ม5คะแนนเหมือนกันนะครับมีคนบอกว่าเนื้อสัมผัสดีมากบางเบาซึมเร็วผิวนุ่มแพคเกจิ้ง5เต็ม5เหมือนกันช่วงแรกถ้าใครจำได้นะครับแต่ก็ไม่อยากจะรื้อฟื้นความทรงจำไม่ดีขวดตัวนี้เกลียวมันไม่แน่นทำให้การขนส่งของรถแบบอาทิตย์แรกเลยนะครับมันเกิดปัญหารั่วซึมนิดนึงแต่พวกเราก็รีบแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ส่งขวดใหม่ไปให้ลูกค้าล็อตแรกแล้วราคาและความคุ้มค่าก็ได้ 4.5 คะแนนเหมือนกันน้องอิงใช้คริสตัลไลท์ที่เจอในงานต่างประเทศขายกัน 2,000 อัพเลยคนในวงการจะรู้กันว่ามีอีก1แบรนด์ขึ้นต้นด้วยตัว B ที่ใช้สารสกัดตัวนี้เหมือนกันแต่ของเขาก็มีส่วนผสมดีๆอื่นๆเหมือนกันแหละ
แหละที่ทำให้เทียบกันได้ยากแต่อิงบอกได้เลยว่าตัวนี้คุ้มค่ามากขอกระซิบว่า77เรามีลอนช์ตัวไซส์เล็กแล้วด้วยเช่นกัน450 บาทนะครับแต่ว่าล็อตแรกเนี่ยเรามีโปรลด 15% เหลือ380 บาทใครสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวที่อิงก็คาดเดาไว้แล้วว่าทุกๆคนน่าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันหมด20เต็ม20คะแนนนะครับตัว Green Tea Calming Cream Plus Biome Balance เป็นตัวที่ลูกค้าเรากลับมาซื้อซ้ำบ่อยที่สุดเลยส่วนผสมได้5เต็ม5คะแนนนะครับอิงพูดอยู่เสมอเลยว่าเป็นของสามัญประจำบ้านแต่คำนี้พูดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าทีมอิงกุเนี่ยงอนสุดๆเพราะสมัยก่อนเนี่ยอิงใช้คำนี้กับ CeraVe บ่อยมากนะครับจนแบรนด์เขาเนี่ยเอาไปใช้เคลมเป็นภาพจำเรียบร้อยอิงกุเป็นอะไรเดียจากของสามัญประจำบ้านเป็นของสำคัญประจำย่านละกันนะครับย่านไหนยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ5เต็ม5คะแนนเดือนก่อนเราก็เพิ่งอัปเกรดสูตรใส่ตัว Pre แล้วก็ Postbiotic Complex เข้ามาด้วยช่วยลดสิวลดอาการระคายเคืองเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นเนื้อสัมผัส5เต็ม5นะครับจริงๆจะบอกว่าเนื้อสูตรใหม่เนี่ยค่อนข้างบางเบาแล้วก็ซึมเร็วมากเราลงทุนนะครับส่งทดสอบแบบ in vivo แล้วเช่นเดียวกันพบว่าน้องเนี่ยสามารถช่วยลดอาการระเหยของน้ำหรือว่า TEWL ได้ดีมากๆ Packaging 5เต็ม5คะแนนขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็ราคากับความคุ้มค่าก็5เต็ม5คะแนนเช่นเดียวกันมีฟีดแบ็กว่าชอบที่ทางแบรนด์เนี่ยใช้สารสกัดไทยแล้วก็อุดหนุนเกษตรกรไทยอัพมูลค่าสารสกัดบ้านเรานะครับพี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องอิงขอบคุณมากๆเลยนะครับอิงและทีมงานทุกคนเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆพี่ๆ expert ทุกคนจากงาน Cosmoprof ที่ฟีดแบ็กกันมาแบบตรงไปตรงมามากๆนะครับรวมถึงลูกค้าทุกคนของเราที่ใช้จริงคอมเมนต์จริงฟีดแบ็กจริงอย่างที่เห็นเนี่ยพวกเราทีมอิงกุทุกคนเนี่ยรับฟังแล้วก็อ่านทุกฟีดแบ็กเลยแล้วก็นำมาพัฒนาสินค้าอยู่เสมอฟีดแบ็กพวกนี้เป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญเลยแหละเพราะถ้าสังเกตดีๆนะครับสินค้าอิงกุทุกตัวเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมบรรจุภัณฑ์หรือเนื้อสัมผัสนะครับเราพยายามจะทำอะไรที่มันแตกต่างแก้ไขปัญหาใหม่ๆนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องใช้ความกล้ามากๆเลยในการทำอะไรที่วงการยังไม่ค่อยได้คุ้นชินมากหลายๆครั้งก็เจอปัญหาอย่างที่ไม่ได้คาดคิดนะครับเคยอ่านคอมเมนต์นึงในกลุ่ม Facebook เขาพูดทำนองว่าล็อตแรกของอิงกุเนี่ยไม่ค่อยอยากจะซื้อหรอกรอล็อตหลังๆให้เขาแก้ไขปัญหากันให้เสร็จก่อนฟังแล้วก็แบบแต่เข้าใจลูกค้ามากเลยนะแล้วยิ่งรู้สึกขอบคุณ loyal fan ของอิงกุทุกคนที่คอยสนับสนุนแล้วก็คอยสู้ไปกับเรามาโดยตลอด3ปีที่ผ่านมาอะไรที่อยากให้เราพัฒนาก็ฟีดแบ็กด้วยความหวังดีแล้วก็ความสร้างสรรค์มาโดยตลอดวันนี้ก็ขอเป็นตัวแทนทีมที่มาขอบคุณทุกๆคนจากใจเลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่ให้พวกเราเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนทุกคนและไว้เราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย